น่ากินมากเลยยั่วๆเลยนะผมยำกุ้งหนึ่งข้าวปูหมึกไข่แดงร้านใส่ปลาร้าทั้งสองอันเลยปูม้านี่เอา100ไม่100อะไรปูม้าตอนนี้120อ๋อใช่อะไรมาไหนเข้านึกว่ามันเหลือนี่ต่อถึงไม่เข้าได้ตักเลยขึ้นคิวก็ยังมีมาอยู่นะครับผมลุยต่อเมื่อกี้พ่อค้าพักเบรกยำปูม้าเอา70หรือ100ครับ70เนาะปูม้า2ตัว70 บาทนะแต่ถ้า3ตัวก็จะ100 บาทนะครับเอฟซีแวะมากินกันได้กับร้านยำแซ่บฮิกระดกนะครับน้ำยำสูตรเข้มข้นของทางร้านดูครับจะให้ยำไปเลยหรือว่าแยกก็ได้นะน่ากินไหมครับเขียนบินตรงนั้นให้ก่อนนะลูกค้าดึงพันแยกลงมานะคะแล้วก็ให้ข้าวเสร็จกระปุกเนี่ยไปตกที่3 ช่องของข้าว6 8คุณก็จะได้รับขวดไข่จากเราเลยนะคะเรามีก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะทั้ง3 ท่านที่ได้ขวดไข่จากเราไปแต่ว่าอะไรเนี่ยไม่ได้รับแต่ว่าเราอยากจากเราไปนะคะเพราะว่าของเรามันแปลกสามารถพูดมาใครที่เราบอกตอบคำถามให้เราเสร็จแล้วนะคะลงที่กับน้องสาวสวยที่ด้านซ้ายมือของดิฉันได้เลยนะคะใครที่อยากเล่นเกมกับเราสแกน QR code ที่ไหน QR code ที่น้องสาวเสร็จนะคะกิจกรรมรอบนี้มีมูลค่ารางวัลใหญ่จากเราไปอีกของรางวัลใหญ่เลยรอบนี้เนี่ยนะขอบอกก่อนเลยว่าเราแจกผลิตภัณฑ์จากผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นเตามีวอล์กนะคะสาธิตให้เลือกกล่องกันเลยทีเดียว6 กล่องเลยนะคะ1 กล่องจะมี3 เตา6 กล่องก็เป็น18 ซองกันเลยทีเดียวแต่ว่าคุณใช้ได้เนี่ยเป็นเดือนนะคะเพราะว่า1 ซองสามารถชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สั่งพ่อค้าได้เลยนะเขียนในบินได้เลยนะครับนี่จัดไปยังเผ็ดไม่พอใครที่ไม่ได้ของรางวัลใหญ่จากเราก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะเรามีของรางวัลปลอบใจเช่นเดียวกันนะคะกติกาของเราไม่มีเพียงค่ะคุณขาผู้หาเราจะบอกว่ากติกาของเราไม่มีเพียงหรือว่าคือเราหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาค่ะสแกน QR ที่น้องสาวเรียนของเราเลยนะคะเราจะเล่นเกมนำโลกเสียงอะไรก็ได้นี่ก็เป็นยำปูม้านะผมเนี่ย3 ตัว100 บาทครับ3 ตัวใหญ่ๆไปเลยสดๆเดี๋ยวไม่ดีนะครับเดี๋ยวมาเอาของเราใหญ่จากเราถือว่ากล่องดีเดียวเลยนะจ๊ะของรางวัลดีๆแบบนี้โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยก้าวเข้ามาที่บูธกิจกรรมของเรานะคะ
ตายตาไหมครับ FC คลิปนี้บอกเลยว่าอยากให้ FC ลายตาครับ พยายามทำนิ่งๆก่อนไปยาวๆเลยไม่ต้องตัดครับผมดูน้ำยำก่อนครับ คนสดๆ ใหม่ๆเลย นี่ก็เป็นปูม้าเหมือนกันครับ3 ตัวปูม้ามีบวกไข่แดงด้วยมีบินอีกบ่บินเบิร์ด ร้อยมีเป็น ฮะ เนื้อกุ้งสดตรงนี้ นี่ก็เป็นกุ้งสดนะครับ น่ากินมาก กุ้งสดจ้ายำรวมใส่ปลาร้าเลยครับ ส่วนมากก็ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา 120 70 บาทรวมจ้ากุ้งสดแซลมอนทำกุ้งสดแซลมอนให้หนึ่งได้ปลาร้าไหมปลาร้าด้วยนะ
ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งเป็นเน้นปลาร้านะครับผมสูตรของทางร้านเลยนะครับนัว แซลมอนกุ้งสดนะปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้า กุ้งตัวใสปิ้งเลยครับแซลมอนกุ้งสดได้แล้ว ลูกค้าสั่งแล้วก็ยืนสั่งฝั่งนี้แล้วก็มาจ่ายตังค์ฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่าพ่อค้าก็ทำอย่างเดียวครับอืม ปูม้ากุ้งสดจ้ามีจีนครับมาม่าเผ็ดน้อย ต่อไปก็เป็นมาม่าเผ็ดน้อยนะครับผมยำมาม่าเผ็ดน้อยจัดไปจุกๆไปเลยครับ60 บาทนะราคาเริ่มต้นที่60 บาทนะครับผมแบบให้เยอะๆเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอากระดานมาขอกระดานเลยเด้อก ระดาษเขียนใบบินครับ กระดานเขียนมาเด้อ บินหมดขายดีจัด ขายดีจัดบินหมดเลยเดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวแม่ค้าวิ่งไปซื้อแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงประเดิมครับเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าไปซื้ออยู่ครับ กำลังวิ่งไปซื้อแล้วครับ แป๊บนึง แล้วถ้าเพิ่มหอยไปเท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าเพิ่มหมึกไปเท่าไหร่ เอายำอะไรครับ ยำกุ้งสดแล้วก็ใส่หอยแล้วก็ใส่ หอยอะไรหอยนี้เอาเป็นกุ้งสดหอย ก่อนเท่าไหร่ เริ่มต้นที่70 บาท ถ้าเพิ่มไหน ตัวเองยาวเป็น100ก็ได้ อืม งั้น3 อย่างเดี๋ยวรอกันก็ได้ เอาจอมาจดก็ได้ค่าข้างหลังทิ้งแล้วก็เอาจดก็ได้เอาให้เขาจดหน่อยเอานั้นนะ
แล้วค่าข้างหลังให้หน่อยนะ อันนั้นลูกค้าเป็นมาตรฐานแล้วมันของเพิ่นบ่เนี่ยเสื้อแดงอ่ะ ใช่สั่งยังเล็กเขาอันนี้ค่าขนาดเราจะไม่หน่อยกำลังวิ่งไปซื้ออยู่แป๊บนึง ผมก็ลืมมองครับ มาเอานะคะพี่ ครับมีไปซื้อร้านข้างนอกก็มีขาดตลาด อ๋อขายดีจัดต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับดีคิวนี้ก็ยำมาม่ารวมมิตรให้เยอะๆไปเลยพ่อค้าใจดีครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาม่าเปลี่ยน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube บ่าวทุกคนมากินมาเที่ยวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ